และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมผมขอแนะนำร้านเติมเกม ACK Game Top Up Center บริการรับเติมเกมมือถือขายบัตรเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 2ของทุกวันไม่มีวันหยุดหากเพื่อนๆสนใจเนี่ยนะครับสามารถไปที่ลิงก์แฟนเพจด้านล่างนะครับหรือว่ากดแอดไลน์ @ACK Top Up อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับแล้วก็บอกว่ามาจากป้องเป็ดเก้าด้วยนะโอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับในส่วนของคลิปนี้ก็จะเป็นอัปเดตนะครับในส่วนของเซตที่ผมเล่นอยู่นะครับทีนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับคือเซตที่ผมเล่นเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Psychic Wave นะครับซึ่งเดี๋ยวมาดูสเตตัสข้างในกันก่อนแล้วกันเนาะแบบละเอียดนะในส่วนของ MDK เนี่ยนะครับอยู่ที่ 5,429 นะฮะแล้วก็จะมี M Damage Bonus นะครับอยู่ที่150นะครับแล้วก็มี P กับ M Damage Reduction เนี่ยนะครับอยู่ที่103กับ64นะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือค่า PVP ที่ผมเล่นเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ 1,165 นะสำหรับ PVPดักเนาะแล้วก็ในส่วนของ PP โบนัสเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 1,328 นะครับซึ่งจริงๆนะครับไม่ได้ตั้งใจจะทำค่า PVP นะครับจะเน้นไปที่ในส่วนของค่า M Damage โบนัสนะครับกับค่าเจาะนะครับซึ่งค่าเจาะนะตอนนี้ทำไว้ที่ 419 นะฮะก็จะให้มันควบคู่กับ MDK ไปนั่นแหละเนาะแล้วทีเนี้ยนะครับก็จะมีในส่วนของค่า PDEF กับค่า MDEF ด้วยนะครับที่จะให้ความสำคัญสักนิดนึงเนาะถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ M Size Monster นะครับโจมตี M Size Monster เพิ่มขึ้นเนี่ยจะอยู่ที่ 37% นะครับแล้วก็กัน M Size Monster จะอยู่ที่ 12% นะฮะแล้วก็จะมีสร้างดาเมจต่อ Demi Human Monster นะครับก็คือการไฮด้าเนาะ1ใบนะครับ 25% นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่ได้รับ Demi Human Monster ลดลงนะครับก็จะมีอยู่ที่ 19% เนาะเซตของสวมใส่เนี่ยนะครับก็ยังเป็นเซตเดิมอยู่นะครับซึ่งแน่นอนนะครับก็จะใส่เป็นสปินนะครับแล้วก็ในส่วนของอาวุธนะครับก็จะใช้เป็นแท็บเล็ตนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าผมก็จะใช้แท็บเล็ตในการโบด้วยนะคือจะไม่ได้เปลี่ยนไปใช้ฟอลแทนนะครับก็อาจจะมีเกมที่มันใช้ฟอลแทนอยู่แหละนะครับก็คืออาจจะเป็นเกมที่มันเป็นด่านบอสอย่างเงี้ยที่มันไซคิกไม่ค่อยได้ผลนะก็จะไปเล่นในส่วนของโบนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็จะเล่นเป็นแท็บเล็ตซะส่วนใหญ่นะในส่วนของโล่เนี่ยนะครับจะใช้เป็น Shadow นะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันคุ้มทุนเนี่ยนะครับมันควรจะอยู่ที่บวก15เนาะถ้าไม่งั้นนะคุณไปใช้ Valkyrie ก็ได้นะครับแต่ที่ผมใช้เป็น Shadow อ่ะเพราะว่าผมมองว่าผมอยากกันแอดอ่ะซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการ P Damage Reduction 3% ใช่ปะแต่เนี้ยมันเป็น4นะครับถ้าเกิดว่า Valkyrie มันบวก10อ่ะมันจะได้บวก3นะครับแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเกิดว่า Shadow อ่ะมันต้องบวก15มันถึงจะได้ M Damage Reduction บวก4นะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมต้องการแอดมากกว่าซึ่งจริงๆนะตรงเนี้ยผมไม่ได้ค่อยมีปัญหากับเศษหรือวีเท่าไหร่เนาะนะครับก็เลยใส่เป็น Shadow แต่จริงๆคุณจะใส่เป็น Valkyrie ก็ได้นะอันนี้มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับหรือว่าคุณจะใส่เป็นอิมมูนก็ได้นะครับเพื่อที่จะเอาคีย์เลสนะฮะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของอัปเดตการ์ดเนาะก็ตอนนี้นะครับจะเป็นไฮด้า1ดาวนะครับกับเหมือง1ดาวนะสำหรับในส่วนของเซต PVP นะครับซึ่งผมย่อยวัวนะครับวัวที่ผมย่อยนี่คือผมย่อยวัวทิ้งหมดเลยนะอาจจะให้ดูนะคือผมไม่มีวัวแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยผมย่อยมาทำการ์ดสำหรับ PVP โดยเฉพาะเลยนะเพราะว่าภาคนี้มันเน้น PVP เนาะถ้าเกิดว่าจะไปตีตัวที่มันเป็นขนาดใหญ่อะส่วนใหญ่ก็จะไปใช้การ์ดบูทนะครับหรือว่าแบบพวกการ์ดฟอร์มเลดอะไรพวกเนี้ยเนาะมันจะมีการ์ดบูทการ์ดเดมอนอย่างเงี้ยนะครับก็คือสตูปอย่างเงี้ยไปใช้พวกนั้นดีกว่านะครับอย่างสตูปอะไรพวกเนี้ยเนาะก็ไว้ตีเดมอนนะครับแล้วก็บลูทนะครับก็จะมีแบบตรงเนี้ย2ใบนะครับใส่เป็นเผ่าดีกว่าถ้าเกิดว่าจะไปล่าบอสนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมทำก็อย่างที่บอกนะครับก็คือจะย่อยวัวทั้งหมดเลยแล้วก็เอามาอัพการ์ดตรงนี้เลยนะครับอันนี้จะใส่เป็นฮอน1ใบเนาะนะครับที่อัพ1ดาวกับทาราฟ็อก1ใบนะครับที่อัพ1ดาวเหมือนกันนะฮะเสื้อเนี่ยนะครับณตอนนี้เนี่ยใส่เป็นหนอนแดงนะครับณแพทที่ผมอัดอยู่นะตอนนี้นะก็คือคิมิเฟียเนี่ยนะครับเขาจะปรับให้มันอ่อนลงละก็คืออัตราการติดเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณเดิมอะแต่ผมไม่มั่นใจว่าที่เขาแก้เนี่ยคือการแก้บั๊กหรือเปล่านะที่มันปกติมันจะติดแบบติดง่ายมากติดรัวๆอะไรเงี้ยเนาะเขาก็ไปแก้ตรงนี้นะครับให้มันเหมือนแบบมันติดยากขึ้นแล้วกันนะครับตรงส่วนนี้ก็จะใส่เป็นออฟเบบี้นะแล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นช็อกโก้แต่จริงๆคิดว่าจะเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำหรือว่าแบบเป็นดัสติเนตธาตุลมอะเนาะอันเนี้ยก็สามารถที่จะสลับได้นะซึ่งถ้าผมอยากจะใส่ผมอยากจะใส่ประมาณ1ดาวนะครับซึ่งผมมีธาตุน้ำ1ดาวไงแต่ดัสติเนตผมไม่มีนะครับตรงส่วนนี้ก็กำลังดูอยู่นะว่าจะใส่เป็นกันน้ำหรือกันลมดีนะครับหรือว่าอาจจะไปเอากันไฟนะรอดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะอันนี้ยังไม่ได้ฟิกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจริงๆมันเปลี่ยนได้เราสามารถที่จะทำพรีเซตตรงเนี้ยนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนก็ได้นะเป็นกันน้ำกันลมอะไรเงี้ยเนาะสามารถทำได้นะครับแต่ว่าในส่วนของช็อกโก้เนี่ยนะครับก็เหมือนว่ามันจะปรับมานะครับทำให้แบบเรียกว่าอัตราการติดมันค่อนข้างที่จะแย่ลงกว่าเดิมแล้วกันเนาะไม่ได้ติดรัวๆแล้วอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รองเท้าจะเป็นมูนไลท์กับเวอร์ลิตเนาะอันนี้เป็นเรดนะครับ3ใบนะครับที่มีโฮลอง1ใบนะครับซึ่งจะมีเรด2ดาวอยู่2ใบนะครับแล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวรอนะก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงทำได้แหละนะครับ2ดาวเนาะก็จะใส่เป็นเรดเลยนะครับหัวเนี่ยนะครับจะใส่เป็นฟาโร1ใบนะครับแล้วผมจะมีโอซิดิสนะครับที่เอาไว้ฝากสมุดเนาะเพราะตอนนี้ก็น่าจะมีการบอส2ใบกันได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าล่าบอสมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดแล้วเนาะ
แล้วก็นี้อีกใบหนึ่งจะเป็นการ์ดหนูนะครับซึ่งจริงๆตรงเนี้ยคุณสามารถเทสได้นะแต่ผมอยากได้ในส่วนของ M Damage นะครับผมก็เลยใส่เป็นฟาโลนะฮะการ์ดหน้าเนี่ยผมใส่เป็นก๊อบบิน1ใบนะครับแล้วก็ดับเบิลเกงเกิลนะครับที่ปาก1ใบนะครับซึ่งคุณจะใส่เป็นก๊อบบินก็ได้นะครับเพราะว่าดับเบิลเกงเกิลเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าคุณโดนเล็กนะครับแล้วโดนแอดกิมอ่ะคือส่วนใหญ่มันก็จะดอกเดียวมันก็จะตายอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้เน้นถึกนะครับแล้วก็ให้พระชุบเอาเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะใส่เป็นก๊อบบินก็ได้เนี่ยแต่ผมก็คิดว่าผมจะเปลี่ยนอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะแตกใบนี้ออกมาเป็น2ใบนะแล้วผมก็จะเอาดอปเปิลนะครับไปเป็นก๊อบบินอีกใบหนึ่งแล้วกันเนาะแต่ว่าเมื่อวานผมเล่นกิลลีกมาไงก็เลยแบบอยากเทสให้มันถึกนิดนึงดูว่ามันจะยืนกิลลีกได้ไหมนะครับมันต้องใช้ความถึกนะครับก็เลยจะใช้เป็นดับเบิลเกงเกอร์เวลาที่ลงกิลลีกแล้วกันนะฮะถัดมาเนี่ยนะครับก็จะมีการ์ดเบรกนะครับที่ได้พีดาเมจรีดักชั่นนะครับบวก 3% อยู่ที่ส่วนหลังเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นการที่มันเปิดได้แล้วกันนะครับสำหรับการ์ดเด็กกับบัฟโฟเนี่ยนะครับก็สุ่มจากสมุดที่มันตกมาจากบอร์ดเนาะก็จะใส่เป็นบอลฟอร์เมตปั๊บเป็ดนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ดีอะไรหรอกนะครับแต่ว่ามันก็ใส่กันว่างแล้วกันนะครับก็คือเปิดมาได้แล้วก็ใส่กันว่างไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นอัปเดตของในส่วนเซต PVP สำหรับการ์ดแล้วกันเนาะทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของออฟแมวแล้วกันนะครับออฟแมวเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับหัวเนี่ยนะครับจะทำเป็นอิกนอร์3แถวเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของหน้ากับปากนะครับก็ยังคงเป็น Improve PDF อยู่นะครับก็ยังไม่เจออะไรที่มันดีกว่านี้เนาะก็ใส่เป็น Improve PDF อยู่นะฮะแล้วก็อันนี้จะใส่เป็นทรานนะครับเพื่อที่จะเอาค่าคีดาเมจเรสมันจะไปหักกับคีแดงของแอดนะครับซึ่งณตรงนี้เนี่ยนะครับผมพยายามทำในส่วนของมัฟอะคือผมมันจะลดเบรสซิ่งลงด้วยนะแต่ว่าตอนนี้มันยังหาไม่ได้เนาะแล้วก็เหรียญแมวมันหมดแล้วนะครับก็คือจะใส่เป็นทรานนะครับเพื่อที่จะเอาค่าเหมือนกันนะครับก็คือเอาค่าครีแดมเรสนะครับตรงนี้เนาะมันจะทำให้เราโดนแอดเบานะครับแต่ว่าไม่ได้ทำเป็นในส่วนของคีเลตนะตรงนี้นะก็คือทำให้เขาแบบมีโอกาสติดครีอันนั้นจะไม่ได้ไปลดให้เขาแบบไม่ติดครีอะไรเงี้ยนะเพราะว่าผมดูแล้วว่าผมน่าจะทำได้ไม่พอนะครับคือถ้าเกิดว่าจะทำให้มันพอคุณต้องมาทำส่วนหน้าที่มันเป็นครีเลตตรงนี้ด้วยนะครับให้มันเป็น3ช่องนะครับแล้วนะตอนนี้ออฟแมวผมมันยังไม่มีนะครับก็เลยยังไม่ได้แก้นะครับแต่ถามว่าจริงๆแล้วผมคิดว่ามันแก้มันก็อาจจะยังไม่พอนะผมก็เลยเอาเป็นการที่กันตรงๆไปเลยนะครับด้วยการที่ใส่ Stone Skin นะครับใส่ Stone Skin ไปเลยนะครับแต่ข้อดีของคีเลสคือถ้าเกิดว่าคุณทำมานะครับคุณจะกันพาราได้ด้วยนะครับถ้าไม่ได้มีออกเบบี้อย่างที่ผมมีนะซึ่งนะตอนนี้ถามว่าผมโดนพาราถ้าไม่ได้โดนเล็กหรือว่าแบบไม่ได้1-1กันจริงๆผมก็ยังรอดได้นะสำหรับพารานะครับแต่ว่าพาราที่เขาแรงๆมีไหมมีนะครับที่แบบฟาดผม5ดอกอะไรเงี้ยแบบปึ๊บไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับมันก็มีเหมือนกันตัวที่เขาแรงจะจัดรองเท้ากับโล่นะครับก็เลยจะใส่เป็น Stone Skin นะครับที่มี MDEF นะครับ PDF นะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยนะครับก็อันนี้ยังไม่ได้แต่งเนาะก็พยายามทำเป็นคีย์เลสแล้วกันนะฮะถัดมาเนี่ยนะครับในส่วนของหลังนะครับก็จะใส่เป็น Ignore MDEF เนาะเพื่อที่จะเอาค่า Ignore ให้มันเยอะที่สุดนะครับไอ้ส่วนของค่า Ignore MDEF เนี่ยนะครับเอาไว้ทำเพื่อที่จะตีซัพพอร์ตแล้วกันนะครับเพื่อที่จะมีโอกาสที่จะปิดซัพพอร์ตฝั่งตรงข้ามให้ได้มากที่สุดนะคือนะตอนนี้นะครับที่จะใช้เนี่ยนะก็คือจะไม่ได้ใช้ค่า PP แล้วนะครับเพราะว่าค่า PP เนี่ยเท่าที่เทสกันมาหลายๆคนเขาก็เทสกันมาเนาะมันไม่ค่อยมีผลอะไรมากมายนะครับถ้ามันไม่ได้ห่างจริงๆนะก็เลยถอดออกไปแล้วใส่เป็น Ignore MDEF ไปเลยนะฮะส่วนของคอสตูมนะครับก็จะใส่เป็น Wisdom นะครับที่มี MDK นิดนึงเนาะนะครับประมาณนั้นอันนี้ก็แน่นอนนะครับเป็น Magic Boon นะครับ544นะครับที่มี MDK นะครับแล้วก็ MDK เนาะคือพยายามทำให้มันตรงแล้วกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอาจจะต้องรอออฟแมวที่สัปดาห์หน้านะครับถึงจะพัฒนาตัวไปได้ไกลกว่านี้อีกนิดนึงนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับอาวุธบวก15เนาะแล้วก็มีประดับบวก15 1ข้างนะครับบวก14 1ข้างนะครับก็รอแพทการ์ดนั่นแหละนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่เหมือนกันเนาะนะครับก็จะเป็น14กับ15เดี๋ยวถ้ามัน15มาแล้วแพทการ์ดมาก็พร้อมเปลี่ยนประดับนะครับถ้าเกิดว่ามีนะถัดไปก็เป็นในส่วนของ middle แล้วกันเนาะ middle เนี่ยเต็ม3อันแล้วนะครับก็จะเป็น MDK นะครับแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็น M damage นะครับคือเลเวลตันเนี่ยมันจะบวก21แต่ถามว่าต้องทำถึงเลเวลตันไหมผมจริงๆผมมองว่าไม่จำเป็นนะแต่ว่ารายอาทิตย์ผมมันเหลือไงแล้วผมดึงการ์ดดึงขนนกอะไรไม่ค่อยได้เนาะผมก็เลยเอามาใส่เป็น middle แทนนะครับคือไอ้พวกประมูลมันดึงไม่ค่อยได้นะครับจริงๆทำไว้สักเลเวล50หรือ55เนี่ยมันจะคุ้มทุนมากกว่าที่เลเวล60นะเพราะว่าหลังๆมันใช้เยอะแล้วเปอร์เซ็นต์ที่มันบวกมันไม่ได้ขึ้นแบบคุ้มกับทองที่มันเสียไปถ้าเกิดว่าคุณยังทำอย่างอื่นได้คุณยังสามารถที่จะประมูลได้ผมแนะนำว่าเอาไปประมูลดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็น P Damage Reduction นะผมทำไว้ที่เลเวล60นะแต่อย่างที่บอกว่าสัก50 55เนี่ยก็โอเคแล้วนะฮะไม่ได้ต้องถึงขนาดนี้หรอกเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอันที่เหลือนะครับซึ่งผมคงจะไม่ได้อัพแล้วแหละนะครับก็คือเป็น M Damage Reduction นะในส่วนวันที่อัดเนี่ยนะครับจริงๆ55มันเหลือแค่ประมาณสักวีคนึงมั้งมันก็จะหมดแล้วนะครับก็ไม่คิดว่าจะต้องทำตัวอะไรแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าด้วยนะถัดไปเนี่ยนะครับก็คือเป็นในส่วนของเมาส์แหละนะครับเมาส์เนี่ยนะครับก็จะมีอันนี้39อันนี้39นะแล้วก็มีอันนี้นะครับก็พยายามทำให้มันได้29อยู่นะครับแล้วก็จะมีอันเนี้ยที่อัพเหมือนกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันได้เลือดนะครับแล้วก็ตรงส่วนเนี้ยนะครับพอมันเต็มถึง39แล้วเนี่ยจริงๆเราต้องทำให้ทั้ง4อันนะมันเต็ม39โดยปกติอยู่แล้วเนาะเพราะว่าอัพเบรกเอาท์ของเลเวล40เนี่ยมันใช้เยอะมากเลยนะครับมันใช้เยอะนะครับเรามองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเนาะเราก็เลยแบบอัพ4อันให้มันเต็มก่อนดีกว่านะครับส่วนนิสัยเนี่ยก็ตอนนี้เป็น181นะครับแล้วก็อันเนี้ยคาริสมานะครับที่ได้ P damage M damage บวก 2.71 แล้วเนาะแต่ว่าจริงๆก็พยายามอัพในส่วนของ Advance คือกดฝึกอัตโนมัติไปนะครับแล้วก็ให้มันบวกสภาพโดยรวมเนาะคือก่อนหน้านี้ผมจะเน้นเป็น Brave นะครับกับ Charisma ด้วยการที่ใช้ถั่วเล็กนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับก็พยายามเน้นโดยรวมละเพราะว่าต้องใช้แบบค่าความถึกด้วยนะครับก็อยากจะให้มันลง P Reduct กับ M Reduct ด้วยนะครับถัดมานะครับสัตว์เลี้ยงตอนนี้เนี่ยจริงๆถ้าเป็นไปได้เนาะถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้อัพผมแนะนำว่าก็อัพ Shield of Earth ให้มันตันไปเลยก็ได้นะสำหรับเศษนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ได้ใช้นะก็คือดาเมจที่เราจะได้รับเนาะมันจะไปเข้าสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเรายังมีสัตว์เลี้ยงอยู่นะตอนนั้นเนี่ยแล้วยิ่งไอ้ Shield of Earth เนี่ยนะครับมันถึกมันก็ทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะยืนแอดอะไรพวกนี้นะครับได้นานมากขึ้นเนาะคือแอดตอนนี้นะครับแอสซัสซินตอนนี้เนี่ยมันแรงมากเลยเนาะนะครับก็พยายามที่จะทำตัวให้มันยืนแอสซัสซินได้นะครับก็จะใช้เป็นหมึกนะครับแล้วก็เป็นหมูเนาะอันนี้หมูก็ยังไม่ได้อัพขั้นนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโซฮีนะครับซึ่งผมก็อัพไปแล้วนะครับโซฮีเป็นขั้น2นะแต่ว่าถ้าไอ้ตรงเนี้ยมันเหลือนะก็เอามาอัพตัวเดียวดีกว่านะครับอันนี้จะดีที่สุดนะครับถัดมาเนี่ยนะครับก็คือเป็นซีซั่นสเตตัสนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีซีซั่น2เข้ามาแล้วเนาะก็คือตรงส่วนนี้นะครับจะทำอันบนให้มันเต็มนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนาะก็กดอัพไปนะครับให้มันเต็มโอ้โหนี่มันไม่เข้าเลยนะครับแต่ว่ามันเป็น10 กับ 10ซึ่งทางด้านซ้ายไม่ได้ใช้แล้วนะเพราะว่าค่า PP Reduct มันไม่ค่อยมีผลนะครับหรือว่าอาจจะมีผลน้อยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ต่างกันมากก็เลยใช้เป็นทางขวานะเพื่อที่จะเอาค่าP damage bonus M damage bonus นะครับแล้วก็ P กับ M reduction นะครับให้มันสูงเข้าไว้นะครับซึ่งออฟด้านในสำหรับอาวุธ TLC เนาะก็จะมีเจาะเกาะนะครับแล้วก็ MDK แล้วก็ PP bonus นะจริงๆอยากได้ที่มันเป็นเจาะเกาะเยอะกว่านี้นะถ้าเป็นไปได้นะครับแล้วก็จะมีโล่เนี่ยนะครับก็คือเป็น P reduct นะครับกับ M reduction นะอันนี้ก็จะเป็น PP reduct นะครับแล้วก็พยายามใส่ PM นะครับตรงส่วนนี้ก็จะเป็นสเตตัสที่มันใส่เป็นเกราะแล้วกันเนาะเพราะว่ามันไม่มีในส่วนของ reduct ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะก็เลยใส่เป็น PDF กับ MDF นะครับแล้วก็มี PP reduction นะครับอันนี้ก็เหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับอันไหนที่มันมีเรียกว่า M damage reduction หรือ P damage reduction อย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยพยายามหาค่านี้ไว้แล้วกันเนาะก็จะมีที่รองเท้าแล้วกันเนาะซึ่งผมก็หา P ไม่ได้นะครับยังหา P ไม่ได้นะเนี่ยโอเคอันนี้ก็จะเป็นออฟของ TLC แล้วกันเนาะถัดมานะครับก็คือในส่วนของขนนกนะครับก็จะเล่นเป็นเหมือนปกติที่คนทั่วไปเล่นกันเลยนะครับก็จะเล่นเป็นสีแดงนะครับแล้วก็2ขาวนะครับแล้วก็2ดำใหญ่นะครับซึ่ง2ดำใหญ่จะใช้เป็นที่เลเวล3แล้วกันเนาะอันนี้ก็จะมี Justice นะครับเพื่อที่จะเอา PDF กับ PDK MDK เนาะนะครับก็จะเหมือนกันทุกช่องนะอันนี้ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่8นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะซึ่งจะมี2แถวล่างแล้วกันเนาะคือคุณสามารถที่จะใส่เป็นสีแดงได้นะครับแต่ว่าของผมขนนกขาวมันเหลือนะครับแล้วทีเนี้ยสิ่งที่ผมต้องการค่าที่ผมต้องการนะครับก็คือค่า M damage นะครับซึ่งมันหาได้จากขนขาวกับค่า MDK เนาะตรงเนี้ยผมก็เลยพอร์ตนะครับจริงๆมันก็เป็นสีแดงนั่นแหละแต่ว่าพอขนขาวมันเหลือเยอะแล้วเราเสียดายไงเราไม่อยากเอาไปใส่ช่องป้องกันมากนะครับซึ่งใส่ไปมันก็ได้แค่แบบประมาณเทียร์6เนาะแล้วทีนี้ไออัน2อันนี้มันเป็นเทียร์3ไงผมก็เลยแตกออกมานะครับแล้วก็ใส่เป็น2แถวล่างใส่เป็นแบบนี้แล้วกันเป็นขาว1ช่องนะครับเพื่อที่จะได้ให้ได้ในส่วนของ M damage ด้วยนะครับ 0.92 เนาะที่เหลือก็จะใส่เป็นแดงนะครับที่อันเนี้ยจะเป็น PP นะครับช่องที่เหลือมันก็จะเหมือนกันเนาะอันนี้ก็ดำก็จะเป็นใส่เป็นไลท์นะอันเนี้ยจะใส่เป็นไลท์นะครับเพื่อที่จะเอาค่า M damage แล้วกันนะตรงส่วนนี้ก็สามารถที่จะปรับได้นะถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ค่าเจาะเกาะที่มากกว่านี้ซึ่งจริงๆผมก็สามารถที่จะแตกไอเนี้ยเพื่อที่จะเอาค่าเจาะเกาะให้มากกว่านี้อีกมันจะได้เจาะเกาะเพิ่มเป็นเท่าไหร่17นะครับถ้าเกิดว่าทำเป็นขั้น8หรือว่าแบบขั้น7อะไรเงี้ยเนาะผมก็จะมีเจาะเพิ่มอีก17นะครับจาก419มันก็จะเป็นเท่าไหร่มันจะเป็นประมาณ436ป่ะน่าจะเป็น436นะ
ตรงเนี้ยเจาะเกาะมันก็จะเยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ค่าเจาะเกาะเยอะนะครับก็4กับม่วง1แล้วกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ละกันมันก็ไม่ได้มีผิดไม่มีถูกซึ่งจริงๆแล้วอ่ะความห่างของตรงเนี้ยมันไม่ได้ห่างกันเยอะนะครับผมก็เลยมองว่าผมอยากจะใช้ขนนกให้มันหมดไปนะครับให้มันคุ้มเนาะจริงๆนี่พอยังเหลืออีก12นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไปอัพอ่ะมันขาดอีก1เองไงมันขาดอีกแค่1เองเนี่ยสมมติถ้าผมมาอัพอันเนี้ยผมก็จะได้ PDK เพิ่มขึ้นใช่ปะมันขาด1เนาะไม่รู้จะไปหาจากไหนแล้วนะครับก็ทิ้งมันไว้ตรงเนี้ยเดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปหรือว่าแบบมีกิจกรรมอะไรเงี้ยมันก็คงจะได้มาเองนะครับทีนี้ก็จะเป็นการเซตสกิลแล้วกันนะในส่วนของการเซตสกิลอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับความถนัดของคุณแล้วกันเนาะอันเนี้ยก็จะมีไซส์นิดนึงนะคือพยายามตั้งไซส์เป็น position 1นะครับเพื่อที่จะให้มันออกสกิลไซส์ก่อนตลอดนะครับแล้วก็อาจจะเป็น psychic wave นะครับอันดับที่2เนาะอันเนี้ยในส่วนของการตั้งค่าแมนนวลอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณถนัดหรือเปล่านะครับคือผมจะใส่ psychic wave ไว้ที่1นะครับแล้วก็จะมีโบไว้นะครับซึ่งโบเนี่ยนะครับมันจะสลับอันนี้ก็จะเป็นไซคิกแล้วก็เป็นโบลมนะอันนี้จะเป็นโบน้ำนะครับอันนี้ก็จริงๆก็แล้วแต่คุณอาจจะเล่นโบดินก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะคือถ้าเกิดว่าคุณมองว่ามันแบบกันธาตุนะหรือว่ากลัวคนจะใส่กันธาตุอย่างเงี้ยเนาะคุณก็ใช้โบดินก็ได้นะเพราะว่ามันคงไม่มีใครใส่บัฟกันธาตุดินหรอกนึกออกปะใช่ไหมแต่ข้อเสียของโบดินเนี่ยนะครับก็คือมันจะร่าอยู่ที่ 0.4 วิกว่าประมาณนั้นมั้งซึ่งมันจะร่ายช้ากว่าแล้วกันนะครับมันจะร่ายช้ากว่านะครับแล้วก็เหมือนว่าจะมี global cooldown 1 วิด้วยปะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นโบทธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มี global cooldown ซึ่งมันจะถี่กว่าแล้วก็เร็วกว่านะครับแต่ว่าด้วยความที่มันคงไม่มีใครใส่กันดินหรอกนะครับถ้าเกิดว่าเป็นทางเลือกเนี่ยคุณอาจจะใส่เป็นในส่วนของสไปก็ได้นะมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของการอัพสกิลเนี่ยผมก็อัพเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้จะมีincrease SP recovery นะครับแล้วก็ Spider Web นะครับอันนี้ก็คือต้องเอาขึ้นมาใช้เหมือนกันนะแล้วก็จะไม่ได้อัพ Magic Rod เนาะซึ่งปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นธาตุนะครับเพื่อที่จะให้มันครบนะพื้นธาตุนะครับ Rain Magic นะครับ Double Cast นะครับก็ยังต้องใช้อยู่นะครับต่อให้เป็นเซตที่มันเป็น Psychic เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราก็ยังจะโบอยู่นะครับแต่ว่ามันจะไม่ติด Triple Bow แล้วกันมันจะติดแค่ Double Bow นะครับก็จะทำให้เราโบเบาลงนะครับแต่ว่ามีสกิล Psychic ที่ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็จะมี Psychic Wave นะครับแล้วก็ยกเลิกไล่นะครับแล้วก็มีดิดเนาะแล้วก็จะมีแลนนะครับการตั้งสกิลเนี่ยก็ลองไปเล่นแบบที่ตัวเองถนัดนะแต่ว่าที่สำคัญนะครับก็คือ Elemental Shield คือสกิล Elemental Shield นะครับจำเป็นจะต้องใช้ตลอดนะครับก็คือคุณต้องกดตลอดต่อให้คุณโดนดีบัฟหรือว่าไม่โดนดีบัฟคือคุณต้องมีอันเนี้ยตลอดนะครับมันจะมีช่วงที่คุณไม่โดนคอนโทรลอิมูนแบบ3 วินาทีนะครับซึ่งมันช่วยคุณเยอะมากนะครับแล้วก็ P Reduct กับ M Reduct เนี่ยนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยจากสมมุติว่าโดนแอด3ฮิตแตกนะครับก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็น4ฮิตกรณีที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่โดนเล็กแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับเมตาเล็กที่เขาเล่นกันเนี่ยนะครับก็คือเป็นพาเล็กแอดกิมนะครับแม่งแบบแรงชิบหายนะครับก็คือไม่สามารถที่จะยืนได้แบบนานขนาดนั้นหรอกนะแต่มันช่วยนะครับมันช่วยถ้าเกิดว่าคุณติดอันนี้อยู่นะครับก็อาจจะทำให้คุณวิ่งหนีหรือว่ารอดหรือว่าหันไปไซคิกหรือว่าโบสวนนะครับในจังหวะที่แอดเขาแบบไม่ทันระวังตัวอย่างเงี้ยเนาะแล้วเราขุดเจอพอดีนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะมาเล่นในส่วนของโบนะครับที่เป็น PP อันนี้ก็เปลี่ยนแค่อาวุธนั่นแหละนะครับอันนี้ผมตั้งไว้เป็นโบ PVP เนาะคือค่าของโบ PVP สิ่งที่มันจะหายไปก็คือ M damage bonus นะครับหายไปประมาณ 5% นะเพราะว่าอาวุธเขาจะมีที่บวก15เนาะมันจะได้ 5% นะตรงนี้นะถ้าเกิดว่าคุณใช้แท็บเล็ตเนี่ยนะครับ M damage เพิ่มขึ้น 15% นะครับที่เหลือก็ใช้เหมือนกันนะแล้วก็การตั้งสกิลก็คล้ายๆกันแหละนะครับมันก็จะมีที่กรณีที่คุณถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้ไซคิกเวฟข้อเสียของเซตโบว์คือถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ไซคิกเวฟไซคิกเวฟมันจะร่ายนานมากนะครับจากปกติที่มันจะร่ายเวลาที่คุณใช้แท็บเล็ตมันจะร่าย 0.9 แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้ไอ้แท็บเล็ตนะครับมันจะร่าย 1.5 วิซึ่งมันนานมากนะครับก็อาจจะใช้แบบแค่บางกรณีนะซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มคือถ้าเกิดว่าเอาเซตโบว์มาไซคิกแม่งเรียกว่ามันใช้ไม่ค่อยได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาไซคิกมายังมีโอกาสที่คุณจะโบได้นะครับก็เลยอันนี้แล้วแต่แล้วกันนะแล้วแต่ความถนัดนะครับวันนี้ก็จะไปตั้งโบกันเองแล้วกันเนาะก็เหมือนเดิมนะครับการตั้งสกิลก็คือผมจะตั้งไว้คล้ายๆกันแล้วกันเพียงแต่ว่าผมจะสลับแค่ตรงเนี้ยเห็นปะให้มันเป็นโบนะครับประมาณนั้นโอเคอันนี้ก็เป็นในส่วนของเซต PVP ที่ผมเล่นแล้วกันเนาะก็ต้องบอกว่าบอกหมดไม่มีกากกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ต้องกากอะไรหรอกเนาะถ้าเกิดว่าเราทำของมาเรียกว่าถ้าเกิดว่าเติมทุกอาทิตย์แล้วเราของมันเท่ากันนะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีดวงที่จะดรอปการ์ดไหมนะครับหรือว่าคุณสามารถที่จะบาลานซ์ขนนกเนี่ยโดยรวมเดี๋ยวนี้เขาก็บาลานซ์เหมือนกันนะครับด้วยการที่ทำเจาะขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณตีบวกติดดีหน่อยคุณก็จะมี M damage bonus เยอะนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณดึงการ์ดได้บ่อยหน่อยเนี่ยนะครับคุณก็จะอาจจะแบบได้เวทมาก็ทำให้ M bow มันเยอะขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วก็เวลาที่คุณไม่ต้องเสียทองไปตีบวกเยอะคุณก็จะมีเงินมาซื้อมิดเดิลนะครับที่จะอัพตัวนะครับมันก็จะได้ชัวร์มากขึ้นเวลาที่คุณมีมิดเดิลเนี่ยค่านี้ก็เป็นค่าที่ชัวร์นะครับอันนี้ก็เป็นสเตตัสทั้งหมดของผมแหละนะครับก็คือบอกหมดเลยนะครับอย่างที่บอกแล้วก็ถ้าขาดตกบกพร่องประการใดเนี่ยยังไงก็ขอแปลไว้ด้วยละกันนะยังไงคลิปนี้ขอตัวก่อนละกันสวัสดีครับ